สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาฟังข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันเสาร์ที่5สิงหาคมในช่วงบ่ายนะครับล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีกำหนดที่จะประกาศการเปิดตัวของลามุทฮอยลุนก่อนเกมเริ่มที่จะแข่งกับลองในวันนี้นะครับซึ่งแมนยูไนเต็ดนั้นวางแผนที่จะยืนยันการมาของลามุทฮอยลุนในช่วงกลางสัปดาห์ที่แล้วแต่ก็ถูกเลื่อนออกไปหลังจากที่นักเตะวัย20 ปีเดินทางมาที่ลอนดอนเมื่อวันพฤหัสเพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของเทคนิคการแพทย์นะครับซึ่งลามุทฮอยลุนนะครับก็มาถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช้ากว่าที่วางแผนไว้ในช่วงบ่ายวันอังคารนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับนักเตะอย่างลามุทฮอยลุนก็ได้เดินทางไปที่ศูนย์ฝึกแคลิงตันของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและคาดกันว่าลามุทฮอยลุนนั้นจะเป็นผู้เล่นคนที่3ที่น่าจะเปิดตัวก่อนเกมเหย้าในรอบหลายฤดูกาลต่อจากราฟาเอลวารานและก็คาซิมิโร่นะครับลามุทฮอยลุนนะครับได้ทำการเดินทางไปที่เมืองแมนเชสเตอร์เมื่อ4วันก่อนหน้านี้ก่อนเวลา 16.15 นนะครับและก็ได้วางแผนว่าจะเข้าพบกับผู้สนับสนุนบางส่วนเพื่อทำกิจกรรมเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาของเขานั่นแหละครับซึ่งแมนยูไนเต็ดนั้นก็ได้ตกลงค่าตัวของลามุทฮอยลุนไว้อยู่ที่ประมาณ64ล้านปอนด์บวกกับส่วนเสริมอีก8ล้านปอนด์นะครับสำหรับลามุทฮอยลุนกับอัตแลนตาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับก็ได้ออกมารายงานเพิ่มเติมว่าเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการวิดีโอคอลกับลามุทฮอยลุนเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้วและลามุทฮอยลุนก็ได้เปลี่ยนใจแล้วก็เปลี่ยนเอเย่นหรือเปลี่ยนเอเจนซี่นะครับมาใช้เอเจนซี่เดียวกันกับเอริก เทนฮากอีกด้วยแหล่งข่าวเบื้องต้นก็ยังระบุว่าทั้ง2คนนี้ได้ตกลงปรงใจกันก่อนหน้านี้แล้วมันก็เลยทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นนะครับโอ้โหแสดงว่าทั้ง2คนนี้เขาก็อาจจะโทรคุยกันอยู่ตลอดเวลาเนาะผมเชื่อว่าเอริก เทนฮากก็อยากจะปั้นลามุทฮอยลุนเป็นนักเตะที่แบบให้เป็นซุปตาร์คนหนึ่งนะอย่างไรก็รอดูวันนี้แล้วกันนะครับเวลาวันนี้นะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับลองเวลา 16.45 นาฬิกานะครับตามเวลาไทยเลยรับชมได้ท่อง MUTV หรือตามเน็ตธรรมดานะครับทุกคนก็หาดูเอาเนาะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของบริษัทในสหรัฐอเมริกาที่เคยจะเสนอการลงทุนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี้ตอนนี้นะครับเขาก็กำลังพิจารณาทำข้อตกลงที่เป็นไปได้กับเชลซีแทนตามรายงานของเดอะเทเลกราฟก็ได้ระบุว่าบริษัท LS Management กำลังอยู่ระหว่างการเจรจาเกี่ยวกับการอัดฉีดเงินทุนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์โดยมีสมาคมของทอดโบลี่เปิดรับการลงทุนในแนวทางนี้เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ซึ่งบริษัท LS Management เนี่ยก็เป็นหนึ่งในบริษัทสหรัฐอเมริกาที่เคยเสนอเงินทุนให้กับตระกูลเกลเซอร์ซึ่งก็หมายความว่าบริษัทนี้จะมาร่วมลงทุนเป็นหุ้นส่วนกับตระกูลเกลเซอร์เฉยๆนะครับไม่ได้มาเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูแต่อย่างใดนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นก็ยังระบุเพิ่มเติมอีกว่าบริษัท LS Management นั้นมีบทบาทสำคัญในวงการกีฬาและมีทรัพย์สินมูลค่าประมาณ 3.7 พันล้านดอลลาร์หรือราวๆประมาณ 3.2 พันล้านปอนด์ที่พร้อมจะสนับสนุนวงการกีฬานะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็ได้มีการพูดคุยกับเจ้าของเชลซีอย่างทอดโบลี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วหากสโมสรเชลซีได้รับเงินทุนใหม่เงินจะถูกนำไปยังโครงการสนามกีฬาใหม่และการขยายสโมสรซึ่งเป็นแนวทางเดียวกันกับที่ทอดโบลี่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ที่เขาอยากจะทำกับเชลซีนะครับและในตอนแรกนะครับบริษัท LS Management เนี่ยก็ได้ตั้งเป้าหมายที่จะระดมเงินทุนในวงการกีฬาแค่ 1.5 พันล้านดอลลาร์หรือราวๆประมาณ 1.1 พันล้านปอนด์เท่านั้นเมื่อปีที่แล้วแต่เนื่องจากเศรษฐกิจในตอนนี้ที่ไม่ค่อยดีนักและค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นทำให้พวกเขานั้นอาจจะเพิ่มเงินลงทุนมากขึ้นตามสถานการณ์ที่เป็นไปนะครับอย่างไรก็ตามแหล่งข่าวจากเดอะเทเลกราฟอ้างว่าสโมสรเชลซีได้รับการติดต่อจากนักลงทุนอย่างสม่ำเสมอโดยทอดโบลี่นั้นสนใจดีลนี้มากๆและในขณะเดียวกันนะครับการเจรจาการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูนั้นก็ยังคงดำเนินการไปเรื่อยๆและหลายฝ่ายก็ยังคงรอดูสถานการณ์อยู่เรื่อยๆอ้างอิงจากเดอะเดลิเมลนะครับก็ได้ออกมาระบุว่าการขายสโมสรแมนยูนั้นมีความกังวลเล็กน้อยซึ่งอาจจะถูกหยุดไว้ชั่วคราวเพราะตระกูลเกลเซอร์กำลังพิจารณาทางเลือกใหม่ของแมนยูโดยตอนนี้มีผู้ซื้อแมนยูอยู่2รายก็คือท่านชีคยัตซิมจากกาตาร์และเซอร์จิมแรดคีฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษซึ่งทั้งคู่นั้นได้เสนอราคาที่ซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีมูลค่าประมาณ 5,000 ล้านปอนด์นะครับโดยข้อตกลงของท่านชีคยัตซิมนั้นก็เป็นการซื้อสโมสรแบบทั้งหมดเลยแบบ 100% นะครับ
แต่ข้อเสนอของแรดคีฟนั้นก็คือการเทคโอเวอร์อย่างค่อยเป็นข้อไปซึ่งนะครับจะทำให้ตระกูลเกลเซอร์สามารถรักษาผลประโยชน์เอาไว้ได้ในระยะหนึ่งนะครับโอ้โหตระกูลเกลเซอร์น่ะมีหลายทางเลือกนะไม่ว่าจะเป็นชีคไม่ว่าจะเป็นเซอร์จิมไม่ว่าจะเป็นคนที่จะมาลงทุนรายย่อยอีกด้วยนะครับคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าตระกูลเกลเซอร์จะขายสโมสรหรือไม่แต่ที่แน่ๆนะครับการขายสโมสรแมนยูในตอนนี้ก็กำลังดำเนินการไปเรื่อยๆอยู่แค่เขายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะขายให้ใครเท่านั้นเองครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอัลวาโร เฟอร์นันเดสแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทีมเบอร์ลี่นั้นสนใจจะเซ็นสัญญากับเขาตามรายงานของ Sky Sport นะครับอัลวาโร เฟอร์นันเดสนะครับมีช่วงเวลาที่ดีในการยืมตัวที่ลีกแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยทำไปถึง6แอสซิสต์หลังจากลงเล่นไปทั้งหมด42นัดนะครับและเจ้าหนูคนนี้นะครับก็ยังสร้างความประทับใจให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงต้นปีซีซั่นอีกด้วยและเขาก็เป็นคนทำแอสซิสต์ระหว่างเกมกระชับมิตรกับเล็กแฮมที่สหรัฐอเมริกาได้อีกด้วยเมื่อเร็วๆนี้นะครับเจ้าหนูคนนี้ก็ได้ออกมากล่าวว่าสิ่งเดียวที่ผมต้องการก็คือผมต้องการที่จะติดทีมชุดใหญ่ของแมนยูไนเต็ดแต่ถ้าเกิดว่าจะยืมตัวผมก็ขอยืมตัวในลีกสูงสุดเท่านั้นนะครับโอ้โหนับว่ามีอีโก้สูงมากๆนะครับอย่างไรก็ตามนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นก็ยังได้ระบุเพิ่มเติมอีกว่าเบอร์นลี่อาจจะเป็นจุดหมายปลายทางในอุดมคติของเฟอร์นันเดสก็ได้เพราะเขาอาจจะได้รับคำแนะนำจากอดีตนักเตะของแมนซิตี้อย่างแวร์ซองคอมพานีที่เขาพาเบอร์นลี่มาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาสร้างความประทับใจจนจบปีซีซั่นนี้ให้กับเอริก เทนฮากได้เห็นแล้วก็เขาก็อาจจะมีโอกาสติดทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ก็ได้นะครับเอาใจช่วยเว้ยเจ้าหนูสู้ๆต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเมสัน กรีนวูดนะครับที่ตามรายงานของ Daily Mail ได้ออกมาระบุว่าเราบรรดาลผู้เล่นชายในทีมชุดใหญ่ของแมนยูไนเต็ดต่างก็อยากให้เมสัน กรีนวูดกลับมาสู่ทีมให้เร็วที่สุดพวกเขาเชื่อว่าเมสัน กรีนวูดเป็นผู้บริสุทธิ์หลังคำตัดสินพ้นข้อกล่าวหาและอยากให้เมสัน กรีนวูดได้กลับมากอบกู้ชื่อเสียงของเขาอีกครั้งที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโอ้โหถ้ากลับมาเนี่ยก็ดีนะผมว่าเพราะเมสัน กรีนวูดเนี่ยก็เป็นขุมกำลังของแมนยูตั้งแต่อยู่อะคาเดมี่เลยนะแล้วก็เป็นเด็กปั้นของนาโอเล่ด้วยยิงได้ทั้งซ้ายและขวาครับไม่ธรรมดาคนนี้ถ้าเกิดจะขายเนี่ยก็เสียของทุกคนถ้าเกิดผมว่าเก็บไว้ดีกว่านะเก็บไว้ดีกว่าอย่าขายเลยอย่าปล่อยเลยถ้าเกิดว่าจะปล่อยก็ปล่อยยืมดีกว่าแล้วก็ค่อยดึงตัวกลับมาแล้วกันต่อมานะครับก็เป็นข่าวของลิโอ เฟอร์ดินานด์ที่ได้ออกมาพูดนะครับความรู้สึกของเขานะครับโดยเขาพูดว่าผมมีความสุขกับการทำงานในตลาดนักเตะของแมนยูในซัมเมอร์นี้นะพวกเขามีความเด็ดขาดมากพวกเขามีนักเตะเป้าหมายและก็คว้ามาอย่างรวดเร็วพวกเขาเข้าใจอย่างรวดเร็วว่าพวกเขาคงไม่มีทางได้แฮร์รี่เคนเพราะไม่งั้นมันคงจะเป็นเรื่องราวที่ยาวนานผมชอบแนวทางนี้ของเราในฤดูกาลนี้มากเพราะทุกอย่างมันเหมือนจะเข้าฝักเข้าฝาแล้วนะครับรู้สึกว่าช่วงนี้เฟอร์ดินานด์จะพูดเยอะนะครับไม่พอนะครับเฟอร์ดินานด์ก็ยังพูดถึงเบนไวท์แล้วก็ดาโลอีกนะโดยเขากล่าวว่าสำหรับมุมมองของผมนะผมคิดว่าเบนไวท์ไม่ได้ดีไปกว่าแบ็คขวา2คนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเลยในตอนนี้อย่างน้อยก็ไม่ใช่แค่ผมนะเบนไวท์อาจจะเล่นเกมรับได้ดีกว่าแต่สำหรับผมคิดว่าดาโลนั้นเก่งกว่าเบนไวท์อีกนะโอ้โหปากแซบอะแซะตลอดเวลานะครับเหลือแค่แกรี่เนวิลนะที่ตอนนี้แกนิ่งๆไปแล้วต้องรอแกรี่เนวิลมาออกมาสัมภาษณ์ อย่างไรก็ตามก็เชื่อแกไปแล้วกันคาดการ11ตัวจริงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับลองในวันนี้นะครับเวลา 18.45 นาฬิกาตามเวลาไทยนะครับซึ่งแมนยูก็อาจจะใช้แผน 4-2-3-1 นะครับโดยให้จาดอน ซานโชยืนหน้าเป้านะครับส่วนริมเส้นฝั่งซ้ายก็น่าจะเป็นมาคัส แรชฟอร์ดริมเส้นฝั่งขวาก็น่าจะเป็นอันโตนีนะครับและกองกลางก็จะเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดส เมสัน เมาส์แล้วก็คาเซมิโลส่วนแผงหลังนะครับก็จะมีลุคชอว์ มาร์ติเนส วาลานแล้วก็ดิโอโก บาโลส่วนผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นอังเด โอนาน่านะครับนับว่าชุดนี้นะครับก็น่าจะเป็นชุดที่ค่อนข้างจะเล่นเข้าขากันแล้วมั้งชุดนี้นะ
ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะน่าจะเข้าขากันแล้วแหละเพราะว่ามันใกล้จะจบปีซีซั่นละแล้วก็ใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้วถ้าเปิดฤดูกาลเนี่ยมาเนี่ยก็ต้องทำให้ดีนะต้องสามารถเก็บแต้มต้นฤดูกาลให้ได้เยอะๆนะครับไม่เหมือนฤดูกาลที่แล้วนะที่เราไปเฟลอ่ะแล้วก็เสียหลายประตูด้วยตอนนั้นยังไงก็สู้ต่อไปนะครับแมนยูไนเต็ดครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ